มาต่อกันนะครับเมื่อกี้เมมโมรี่เต็มเอานะครับใส่พอประมาณนะครับกะเอาก็อันนี้ขวดนี้ใส่เยอะหน่อยนะครับมาดูใส่แล้วทิ้งกองขยะแล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อนะครับถ้าเรามีหัวเชื้อมันจะใช้ไม่นานนะครับครั้งอาจจะอยู่ที่ประมาณ2 สัปดาห์มันจะเป็นสีชมพูอมแดงสวยใส่ลงไปพอประมาณผมก็ไม่มีสูตรตายตัวอีกใส่ตามชอบปรุงตามชอบเหมือนปรุงอาหารนะครับหลังจากใส่เชื้อแล้วก็มาถึงขั้นตอนใส่น้ำใส่ให้ครบทุกขวดนะครับหลังจากนั้นก็พาไปตากแดดนะครับก็มันเขย่าขวดทุกวันนะครับบางวันถ้ามีเวลาไม่มีเวลาก็นึกขึ้นได้ตอนไหนก็มาเขย่าตอนนั้นนะครับเร่งให้มันเป็นสีชมพูเร็วๆนะครับครับโอเคครับลองไปทำดูกันนะครับ